รู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าพระราชนิยมพระราชนิยมประกอบด้วยคำว่าพระราชกับนิยมพระเป็นคำนำหน้านามราชาศัพท์ราชแปลว่าพระราชาพระมหากษัตริย์พระเจ้าแผ่นดินนิยมแปลว่ายอมรับชื่นชมยินดีคำว่าพระราชนิยมใช้เป็นคำราชาศัพท์ที่มีความหมายว่าความนิยมของพระราชาความชื่นชมยินดีของพระราชาการยอมรับของพระราชาชุดไทยพระราชนิยมเป็นคำเรียกเครื่องแต่งกายแบบไทยของผู้หญิงตัดด้วยผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายของไทยซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9ทรงกำหนดรูปแบบและชื่อแต่ละชุดโดยประยุกต์จากเครื่องแต่งกายของสตรีไทยในสมัยก่อนเมื่อปีพุทธศักราช 2503 เพื่อทรงใช้เป็นชุดฉลองพระองค์ในคราวเสด็จพระราชดำเนินยังประเทศแถบยุโรปและอเมริกาผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.royin.go.th หรือหมายเลขโทรศัพท์1111